ดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน BX Spine วันนี้นะคะมีมาพร้อมกับสคันชี่หรือยางมัดผมโดนัทนะคะที่กลับมาปังอีกแล้วแต่ในรูปแบบที่มีความเบอร์ใหญ่มากเบอร์ใหญ่ทั้งหน้าบีเลยค่ะแต่ในสไตล์เหมือนกับแม่ชมพู่นะคะเหมือนกับแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ค่ะวันนี้นะคะบีก็เลยอยากจะอินสไปร์เพื่อนๆให้ลองทำดูจะได้ปังเหมือนแม่ชมบ้างค่ะและอีกอย่างหนึงเนี่ยวิธีทำก็ไม่ยากแล้วก็อุปกรณ์ไม่เยอะเลยค่ะมีเพียงแค่ผ้ายางยืดเข็มกลัดและอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะก็พร้อมแล้วเริ่มกันเลยก่อนอื่นนะคะนำผ้ามาตัดให้ได้ขนาด 20x80 เซนติเมตรค่ะจากนั้นพับครึ่งโดยหันผ้าด้านถูกเข้าหากันค่ะและนำไปเย็บบริเวณริมผ้าเพื่อให้ปลายของทั้งสองด้านติดกันโดยเย็บประมาณ1ตีนผีค่ะเมื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนำมารีดเพื่อแบตะเข็บโดยการรีดแบตะเข็บนะคะจะมีข้อดีก็คือทำให้รอยต่อเนี่ยเรียบเนียนกิ๊บเหมือนเป็นผ้าชิ้นเดียวกันเลยค่ะจากนั้นนะคะวัดเพื่อใช้เป็นช่องสำหรับการกลับผ้าค่ะโดยวัดห่างจากรอยตะเข็บด้านละ1 นิ้วและหมุนพลิกผ้าให้ตะเข็บอยู่ด้านล่างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเย็บในขั้นตอนต่อไปค่ะโดยวิธีการเตรียมผ้าเพื่อพร้อมสำหรับการเย็บเริ่มจากการพับเก็บชายผ้าด้านบนและนำชายผ้าบริเวณตะเข็บทั้งสองข้างพับเข้าหากันจากนั้นใช้เข็มหมุดกลัดเพื่อให้ชายผ้าบริเวณตะเข็บตรงกันค่ะโดยจุดมาร์กแรกนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเย็บค่ะและเย็บไปเรื่อยๆจนถึงจุดมาร์กที่2ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดสำหรับการเย็บค่ะซึ่งเมื่อเย็บจนเกือบจะถึงปลายของชายผ้าด้านนอกแล้วให้ใช้มือดึงผ้าที่อยู่ด้านในออกมาและทำการเย็บต่อจนไปถึงจุดมาร์กที่เป็นจุดสิ้นสุดของการเย็บค่ะจากนั้นนะคะทำการกลับผ้าเพื่อให้ผ้าด้านถูกออกมาด้านนอกค่ะโดยทำการดึงออกจากช่องที่เราได้เว้นไว้ค่ะและนำไปรีดค่ะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยถ้ารีดเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แต่ถ้าไม่รีดเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วก็มาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะคือการใส่ยางยืดค่ะโดยนำเข็มกลัดนะคะมากัดยางยืดข้างหนึ่งเนี่ยยึดติดกับผ้าด้านนอกเอาไว้ค่ะส่วนเข็มกลัดอีกอันนึงเนี่ยนำมากลัดบริเวณปลายยางยืดอีกด้านนึงค่ะจากนั้นนะคะสอดเข้าไปในผ้าค่ะโดยใช้เข็มกลัดนะคะนำทางจนมาถึงทางออกของช่องอีกทางหนึ่งค่ะจากนั้นนะคะนำเข็มกลัดออกและนำปลายยางยืดของทั้งสองด้านเย็บติดกันค่ะและขั้นตอนสุดท้ายคือการเย็บปิดช่องที่เราเว้นไว้สำหรับการกลับผ้าค่ะโดยเย็บให้ใกล้ขอบมากที่สุดค่ะและแล้วยางมัดผมโดนัทสไตล์แม่ชมก็เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากฟังก็อย่าลืมเอาไปลองทำตามกันดูนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามบีในคลิปอื่นๆอีกนะคะผ่านการกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะเพื่อรอชมคลิปอื่นๆของบีต่อไปอีกค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย